ความยากมันมีอยู่เยอะมากเลยค่ะไปไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาง่ายๆนะคะช่วงแรกๆเนี่ยไปร้องไห้ทุกวันเลยค่ะไปร้องไห้บ่อยมากร้องไห้จนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะร้องไห้ได้เยอะขนาดนี้นะคะตอนที่ไปจับนะคะแล้วไปรู้สึกว่าไปชอบ texture แล้วก็เสียงเขามากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าปลาน้อยสวัสดีนะวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมจริงๆแล้วก็เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะที่เราไม่ค่อยได้คุยกันแบบนี้เนาะวันนี้ไปเลยอยากจะมาเป็นเพื่อนคุยถามไถ่ชีวิตคุณอัปเดตชีวิตไปแล้วก็ไปมีทริกเกอร์ต่างๆในระหว่างการคุยของเราด้วยนะคุณจะได้นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะเราเริ่มจากจริงวันนี้เนี่ยจริงๆไปเนี่ยนะคะตั้งใจปล่อยผมเพื่อที่ว่าจะเอาพวกกิฟต์นะคะมาเป็นหนึ่งในทริกเกอร์ด้วยเนาะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเรามาเริ่มจากเจ้ากระต่ายน้อยก่อนนะไปเจอตัวนี้มานะคะน้องน่ารักมากเลยตอนที่ไปจับนะคะแล้วไปรู้สึกว่าไปชอบ texture แล้วก็เสียงเขามากเลยค่ะเขาเป็นน้องกระต่ายสีขาวนะคะมีโบสีขาวด้วยช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะหลายๆอย่างดูเป็นไปอย่างที่คุณคิดไหมของไปนะคะก็จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของไปนะคะเมื่อวันที่6พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดไปค่ะไปครบรอบ30ปีแล้วบอกลาช่วงอายุ20ไปอย่างสวยงามนะคะจบได้อย่างสวยมากๆแล้วก็ตอนนี้ไปก็30แล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแต่ว่าไปรู้สึกว่ามันเป็นความตื่นเต้นบวกกับความกดดันนิดนึงก็เยอะอยู่นะคะอาจจะด้วยช่วงอายุของเราด้วยแล้วก็หลายๆอย่างที่มันจะต้องมีการวางแผนนะคะมากขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างอาจจะต้องมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะตั้งใจให้ทุกอย่างมันลงหลักปักฐานได้นะคะแต่ว่าก็อยากให้ตัวเองนะคะเริ่มแบบจริงจังกับแนวทางที่เราตั้งใจนะคะแล้วก็ค่อยๆทำให้มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถดูแลเราและก็ครอบครัวในอนาคตได้นะคะมันก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะคะแต่ไปว่ามาพูดถึงช่วงอายุ20ถึง29กันดีกว่าถ้าตอนนี้คุณยังเพิ่งเข้า20นะคะหรือว่ายังอยู่ในเลข2คุณรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับไปนะไปว่าช่วงอายุ20นะคะ20ถึง29เนี่ยเอาง่ายๆ20ถึง25ก็ได้
มันเป็นช่วงอายุที่เป็นวัยแห่งการทดลองจริงๆค่ะไปรู้สึกว่าไปทำอะไรหลายอย่างมากนะคะจริงๆแค่ทุกคนติดตามไปมาถ้าเกิดติดตามมาตั้งแต่แรกๆนะคะก็จะเห็นว่าในช่องนี้นะคะไปก็ลองอะไรหลายอย่างมากแล้วก็การเข้ามาทำ ASMR การเข้ามาทำ YouTube นะคะหรือว่าการที่ได้ลองอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งช่วงอายุ20-29ของไปเนี่ยไปทำมาแบบนับไม่ถ้วนเลยจริงๆนะคะไปเคยเป็นเซลล์ด้วยนะเคยเป็นคนที่ยืนตรงหน้าบูธนะคะแล้วก็เรียกคนให้เขาเข้ามาระดมทุนเกี่ยวกับมูลนิธินะคะก็เคยเป็นมาแล้วเคยทำงานเป็นพาร์ทไทม์นะคะขายรองเท้าขายเสื้อผ้านะคะเคยทำอะไรมาจริงๆทำมาเยอะมากนะคะเป็น receptionist นะคะเป็นครูสอนเด็กเล็กเป็นพนักงานขายคอร์สภาษานะคะเคยเป็นมาเยอะมากนะคะแล้วก็ช่วง26เนี่ยเป็นช่วงที่ปายตัดสินใจย้ายมาที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะจริงๆถ้าใครพอติดตามก็จะรู้ว่าตอนนี้ไปก็อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งไปก็ย้ายตามมานะคะเพราะว่าตัดสินใจว่าอยากจะลองมาเริ่มอะไรใหม่ๆที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็บวกกับว่าเรามีคนรักของเราอยู่ที่นี่ด้วยนะคะไปก็เชื่อว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ไปได้เรียนภาษาที่3นะคะก็คือภาษาฝรั่งเศสตอนนี้ไปก็สื่อสารได้เยอะมากขึ้นแล้วนะคะเอาตัวรอดได้นะแต่ก็ยังแบบไม่ได้เข้าใจทุกประโยคหรือว่าทุกคำแบบ100%นะคะแต่ก็ฝึกทุกวันค่ะการที่เราได้ไปทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่ชาวฝรั่งเศสนะคะเขาก็จะพูดกันแต่ภาษาฝรั่งเศสมันก็ทำให้ไปเนี่ยได้ฝึกเยอะเลยเนาะช่วงอายุ26ไปย้ายมาที่นี่ใช่ไหมแล้วก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่ไปค่อนข้างน่าจะเริ่มทำ ASMR เหมือนกันนะคะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะคะก็ลองผิดลองถูกนะคะอันไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าชอบคนดูค่อนข้างชอบนะคะก็ทำไปเรื่อยๆแปลว่าไปดีใจมากๆนะคะที่ไปได้ทำ ASMR มันเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของไปนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่ไปสามารถพูดภาษาไทยได้เนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องเร่งรีบอะค่ะมันเป็นความแบบเหมือนการทำสมาธิอะคือเราจะจดจ่ออยู่แค่ตรงเนี้ยตอนที่ไปถ่ายทำวิดีโอไปก็จดจ่ออยู่กับคุณนะคะแล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะมันเป็นเหมือนอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ไปรู้ว่าโอเคนี่คือจุดที่สบายใจของเราแล้วก็ไปโชคดีนะคะที่ไปเนี่ยมีคอมมูนิตี้ที่น่ารักมากทุกคนใจดีมากเลยอะคือช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากนะคะถ้าคุณติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็จะมีทั้งแบบคนที่เข้ามานะคะคอมเมนต์น่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างใช่ไหมคะแต่ไปตกใจตรงที่พอไปเจอคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักซึ่งไทม์โซนเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมไปตื่นมาเนี่ยไปก็จะเห็นว่าอู้ชาวปลาน้อยของไปนะคะเขาก็ดีเฟนต์ไปเรียบร้อยนะคะหรือว่าแบบปกป้องไปก่อนที่ไปจะตื่นมาอีกอะอันนี้แบบน่ารักมากนะคะจริงๆก็ไม่รู้สิมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยคาดหวังนะคะว่าจะมีคนมาปกป้องเราแบบนี้เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยจริงๆในเรื่องของโหมดของ ASMR นะคะไปก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ทำให้ไปเนี่ยได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำให้ไปรู้ว่ายังมีคนน่ารักน่ารักนะคะรอชมคลิปของไปอยู่ไปไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีกี่คนนะคะที่รอดูคลิปของไปแต่ไปเชื่อว่าทุกครั้งที่ไปทำคลิปนะคะจะมีอย่างน้อย1 คนที่รอดูคลิปของไปอยู่เสมอเนาะขอบคุณมากๆนะคะไปดีใจมากๆจริงๆพอรู้ว่าการที่เราได้ทำคลิปแล้วมันส่งผลดีกับใครสักคนบนโลกใบนี้นะคะโหมันชื่นใจมากๆเลยค่ะซึ่งช่วงระยะเวลา 3-4 ปีนี้นะคะมันก็ผ่านจุดทั้งแบบเบิร์นเอาท์มาด้วยนะเพราะว่ามันทำทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะไปไม่เคยหยุดสักอาทิตย์นึงเลยนะแล้วก็ทำมาตลอดเลยนะคะมันผ่านมาหลายจุดเหมือนกันนะคะกับช่องนี้เนาะตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่าโอเคช่องนี้นะคะเป็นช่องที่ทำให้เราคนทำเนี่ยสบายใจนะคะคนฟังก็สบายใจด้วยเนาะ
แต่ช่วงพักหลังอาจจะเห็นว่าไปอาจจะหายไปบ้างนะคะจะไม่ค่อยได้โพสต์หรือว่าอย่างถ้าใครได้ตามใน IG ของไปน่ารักเอซิมานะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้โพสต์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยค่ะไปเพิ่งได้งานที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะจริงๆไปอยู่มาประมาณ2 ปีมั้งเพราะว่าไปต้องรอเรื่องวีซ่าต่างๆนะคะแต่ตอนนี้ไปก็ทำงานได้แหละเดี๋ยวในระหว่างที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานนะคะไปก็จะใช้ทริกเกอร์อันใหม่เนาะอันนี้เป็นยางรัดผมนะคะที่ไปแบบใช้เกือบทุกวันนะตอนไปทำงานเนาะน้องแบบมีความน่ารักมากนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเม็ดตุ้มอะเม็ดตุ้มอะไรสักอย่างนะคะลูกปัดไหมหรืออะไรสักอย่างนะคะมันแบบติดอยู่บนยางรัดผมสีชมพูนะคะน่ารักมากตอนนี้นะคะไปทำงานกับเด็กเล็กเนาะดูแลเด็กเล็กวัยใกล้2 ขวบนะคะประมาณดูเขาตั้งแต่ประมาณขวบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนตอนนี้เขาก็ประมาณ2 ขวบกันแล้วเด็กทั้งหมด5 คนนะคะถ้าใครพอเห็นภาพนะคะก็คือเด็กเล็กวัยนี้เป็นวัย terrible two นะคะหรือว่าเป็นวัยที่เราเรียกว่าก้อนแห่งอารมณ์นะคะความยากมันมีอยู่เยอะมากเลยค่ะไปไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาง่ายๆนะคะช่วงแรกๆเนี่ยไปร้องไห้ทุกวันเลยค่ะไปร้องไห้บ่อยมากร้องไห้จนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะร้องไห้ได้เยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันกดดันในเรื่องของภาษาด้วยอันดับแรกเลยนะคะคือเรื่องของภาษาย้อนไป8 เดือนที่แล้วเนี่ยภาษาไปเนี่ยสื่อสารได้นะคะเข้าใจแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราจะต้องพูดหรือว่าเราจะต้องแบบตั้งกฎเกณฑ์กับเด็กนะคะเพราะว่าเด็กที่ฝรั่งเศสมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะเราจะต้องแบบเฟิร์มนะคะแบบให้มันแบบเหมือนว่าเราจะต้องแบบเข้มงวดนิดหนึ่งแต่ว่าเขาจะไม่ตีไม่ใช้วิธีการลงไม้ลงมือนะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้วก็จะแต่ว่าจะต้องให้แบบน้ำเสียงค่อนข้างเฟิร์มซึ่งการให้น้ำเสียงเฟิร์มด้วยนะคะแล้วก็ใช้ภาษาฝรั่งเศสที่มันจะต้องแบบมีลูกล่อลูกชนกับเด็กนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างท้าทายไปมากเลยช่วงแรกๆเนาะแล้วก็บวกกับที่ทำงานด้วยนะคะด้วยความที่เขาพูดแต่ภาษาฝรั่งเศสกันเนาะมีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกดีกว่าถ้าเขาได้พูดภาษาฝรั่งเศสนะคะก็การประชุมทุกอย่างก็เป็นภาษาฝรั่งเศสหมดเลยนะคะเหมือนเราต้องเข้าไปเรียนคลาสภาษาฝรั่งเศส10 ชั่วโมงต่อวันสมองมันแบบว่าสมองมันล้ามากเลยค่ะแล้วก็บวกกับว่าไปต้องไปพูดภาษาอังกฤษกับเด็กซึ่งเด็กไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหน้าที่ไปคือเหมือนไปเป็นเหมือนแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงของการทำกิจกรรมเนาะช่วงการทำกิจกรรม1 ชั่วโมงไปก็พูดภาษาอังกฤษกับเขาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็ทำให้วันหนึ่งเนี่ยสมองเรานะคะมันแบบมันเพลียมากเนาะมันก็แล้วมันบวกกับความกดดันนะคะแล้วก็บวกกับเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆที่เนอร์เซอรี่ที่ไปอยู่เนี่ยเขาให้แบบครูทุกคนต้องเป็นไปตามนี้เนาะซึ่งส่วนใหญ่ในทีมไปนะคะจะเป็นครูกันแบบว่าเขาจะมีเหมือนเรียนจบครูมาโดยตรงนะคะไปจะเป็นเหมือนผู้ช่วยครูแต่ว่าพอไปเรียนจบจิตวิทยานะคะไม่ได้แบบจบครูโดยตรงมาเนาะซึ่งมันก็ทำให้ยากเพราะว่าทุกคนเขาเหมือนมีประสบการณ์กันหมดแล้วว่าของเราก็คือมีประสบการณ์กับเด็กเล็กนะคะแต่ว่าแบบในช่วงของเนอร์เซอรี่ที่อยู่กับเด็ก10 ชั่วโมงเต็มๆดูแลเขานะคะไม่ว่าจะเป็นป้อนข้าวเนาะทำความสะอาดนะคะพาเขานอนพาเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบก็ค่อนข้างท้าทายมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้จริงๆผ่านมา8 เดือนแล้วนะคะก็หลายๆอย่างลงตัวขึ้นเยอะมากเนาะอย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของภาษานะคะก็ตอนนี้ไปเข้าใจขึ้นเยอะมากนะคะมันเหมือนเราได้ฝึกด้วยแหละแล้วก็บวกกับว่าพอเราภาษาเริ่มได้เนี่ยเราสามารถพูดคุยต่อรองกับเด็กได้แหละนะคะแล้วก็รู้แล้วว่าโอเคเด็กคนนี้เป็นยังไงนะคะเด็กคนนี้ต้องการอะไรประมาณนี้เนาะมันเหมือนเราได้เรียนรู้ทุกวันนะคะพ่อแม่ก็น่ารักนะคะก็เข้าใจกันเนาะเราก็คุยแล้วก็ถกกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปว่าไปก็ค่อนข้างโชคดีนะคะที่ผ่านจุดช่วงที่ยากมาได้แล้วเนาะแต่ก็ถ้าถามตรงๆนะคะก็ไปยังรู้สึกว่า
ยังมีความฝันนะคะที่คิดว่าอยากจะออกไปทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะไปว่าอีกประมาณสัก2-3 ปีเนี่ยก็น่าจะเริ่มแบบพอเห็นภาพบ้างเนาะตอนนี้นะคะก็ต้อง manifest เงินก่อนนะคะเราก็ยอมเป็นลูกจ้างไปก่อนเนาะทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะแล้วก็พัฒนาสกิลกันไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วถ้าวันหนึ่งหลายๆอย่างมันลงตัวมากขึ้นนะคะหรือว่าอยากออกมาทำอะไรเองจริงๆมันก็น่าจะถึงวันที่เราพร้อมนะคะซึ่งโดยปกติเนี่ยไปก็จะทำงาน4 วันต่ออาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นปกติไปก็จะถ่ายวิดีโอเนี่ยทุกวันจันทร์เพราะว่าทำงานอังคารถึงศุกร์นะคะแต่ว่าช่วงแบบเสาร์อาทิตย์ไปก็ตัดต่อทำซับไตเติลนะคะและตอนนี้ไปก็ยังเรียนภาษาอยู่ด้วยนะคะภาษาฝรั่งเศสทุกวันพุธเลิกงานประมาณ6:15นะคะ6:30ไปก็ต้องเข้าคลาสแล้วก็เลิกประมาณ20:00นะคะวันพุธเป็นวันที่เหมือนแบบถอดสมองออกนะคะเพราะว่ามันทำงานหนักเกินนะคะเขาแบบพอประมาณครึ่งคลาสนะคะไปแบบว่าไม่ได้แล้วสมองไปมันไม่ได้แล้วนะคะครูถามอะไรมานี่คืองงแล้วนะคือไม่รู้จะตอบภาษาอะไรแล้วค่ะมันไม่ไหวแล้วนะคะแต่ก็อีกไม่นานก็จะเป็นช่วงสอบไฟนอลนะคะส่งกำลังใจให้ไปด้วยนะคะแล้วก็นอกจากเรียนทำงานนะคะก็มีทำ ASMR ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เปิดช่องใหม่นะคะชื่อว่าช่อง Le Pite นะคะกับแบบอารมณ์เหมือนภาษาฝรั่งเศสเลยมันจะเหมือนแบบ the นะคะกับ the bright อย่างเงี้ยก็อารมณ์เหมือนแบบอะไรที่เกี่ยวกับ bright ประมาณนั้นนะคะถ้าใครยังไม่ติดตามไปก็ฝากไปติดตามได้นะคะในช่อง TikTok Le Pite ช่องนี้เนี่ยจริงๆเป็นช่องที่อยากทำมานานแล้วนะคะอยากทำมาตั้งแต่แบบ1-2 ปีแล้วแหละแต่กลัวนะคะตอนนี้ก็ได้เลิกลองทำแหละทำได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเป็นช่องเกี่ยวกับว่าคือไปเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดนะคะแล้วก็ตกตะกอนในสิ่งที่เราคิดอย่างเช่นหลายๆอย่างที่เราอาจจะชอบแบบมีมุมมองใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็เราชอบทำความเข้าใจทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะบางทีหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่เราพูดมันก็จะทำให้เพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดเรารู้สึกว่าอ๋อเราก็คิดแบบนี้ได้เนาะมันดีจังเลยอะไรเงี้ยเป้าหมายไปแค่อยากจะแชร์อีกหนึ่งมุมมองนะคะกับบางท็อปิกที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเล่าผ่านประสบการณ์ของเราว่าเราคิดกับมันยังไงนะคะก็จริงๆถือว่าทำเยอะมากแต่กลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นการเพิ่มไฟให้ตัวเองอะไปไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่แบบทำเยอะนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง challenge ก็คือต้องลงให้ได้ทุกวัน30 วันนะคะเป็นแบบ challenge ของตัวเองที่คิดขึ้นมาเองเนาะลงวันละคลิปนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ทำได้นะคะพยายามจัดสรรเวลามากๆเดี๋ยวเราเปลี่ยน triggers กันดีกว่าเนาะจริงๆไปซื้อกิฟต์มาเยอะเลยนะคะตั้งแต่ตอนกลับไทยเมื่อปีที่แล้วนะแต่ว่าแบบไม่เคยได้ใช้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้มาใช้สักหน่อยเราจะติดแบบว่าติดอันไหนก็ติดเนาะมันจะได้แบบเหมือนได้ใช้นะคะเราติดเป็นกิฟต์ดอกไม้นะคะสีม่วงชมพูเหลืองนี้เนาะติดไว้ตรงนี้ได้ไหมนี่นี่โอ้เป็นเด็กน้อยมาเชียวนะคะอันหนึ่ง
อันนี้ติดตรงไหนดีคะติดตรงนี้ดีไหมติดข้างนี้แล้วกันเนาะนี่ติดเพิ่มอีกนะคะจริงๆตอนนี้นะคะพอมันทำอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆเนาะแต่ละอาทิตย์เนี่ยนะปัญหาของไปนะคะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเราบางทีมันเหนื่อยมากนะคะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้พักเนาะซึ่งตอนนี้นะคะปัญหามันอยู่ที่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาพักนะคะไปก็พยายามหาเวลาพักนะคะแต่บางทีเราก็แอบรู้สึกว่าเอานะอดทนอีกหน่อยนะคะแต่ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆหาเวลาพักแล้วค่ะเพราะว่ารู้เลยว่าถ้าตัวเองทำแบบเยอะมากเกินอย่างเงี้ยกดดันมากเกินนะคะก็คือเบิร์นเอาท์แน่นอนเนาะนี่ช่วงพักหลังมานี้นะคะไปว่าสิ่งที่ทำให้ไปรู้สึกพักผ่อนได้แบบพักจริงๆนะคะคือการมาร์กหน้าค่ะแบบพอล้างหน้าแล้วก็ใช้ที่มาร์กนะคะมาร์กหน้ามันแบบโอ้โหมันรู้สึกผ่อนคลายมากๆนะคะพอมาร์กหน้าเสร็จปั๊บตอนนี้ไปก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือน eye massager นะคะตัวที่ไว้นวดตานะคะนวดขมับโอ้โหมันเลิศมากค่ะตัวนี้จริงๆไปเคยใช้ในวิดีโอแล้วด้วยเนาะแล้วแบบไปใช้เกือบทุกวันเลยค่ะแบบโอ้มันมันแบบมันตึงเครียดมาทั้งวันเนาะแล้วก็นวดตั้งหน่อยอ้อแล้วก็จริงๆที่ล่าสุดที่ไปมานะคะก็คือล่าสุดเนี่ยไปดูคอนเสิร์ต Twice นะคะเขามาเยือนที่ประเทศฝรั่งเศสมาที่ปารีสนะคะต้องบอกตามตรงนะคะปกติแล้วเนี่ยไปเนี่ยไม่ได้เป็นแบบบิ๊กแฟนของแบบฝั่งของเพลงเกาหลีมากนะคะแต่ว่าคุณแฟนของไปเนี่ยค่อนข้างชอบวง Twice มากเนาะแล้วเราก็ไปแต่ว่าเราก็ฟังบางเพลงของเขาบ้างนะคะพอไปแล้วรู้สึกว่าโหโชว์เขาอลังการมากคือแบบน่ารักมากนะคะไปแบบพักหลังมาที่ไปฟังเพลงบ่อยๆนะคะไปจะชอบจีโยนะคะน่ารักมากเลยค่ะแล้วพอเห็นตัวจริงนะคะเขาแบบโหเต้นสุดกำลังนะคะใส่แบบเต็มที่มันแบบมันชื่นใจมากๆเลยอะก็สรุปก็คือตอนนี้นะคะเป็นหนึ่งในติ่งของ Twice ไปแล้วนะคะหลังจากไปดูโชว์เขามาคอนเสิร์ตเขามา เก่งกันมากเลยนะคะทุกคนคือแบบสวยมากน่ารักมากนะคะตอนนี้เราก็กลับมาเพิ่มแบบเพลงที่เราชอบเพิ่มมากขึ้นนะคะแอดในเพลย์ลิสต์เรียบร้อยค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะไปแพลนจะไปเที่ยวเกาหลีนะคะจริงๆจากฝรั่งเศสไปเกาหลีเนี่ยถือว่าไกลมากนะคะมันเหมือนคนละซีกโลกเลยแต่ว่าทีนี้ตั้งใจไปนะคะเพราะว่าก็ เรายังสามารถไปได้ใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถไปทริปใหญ่ๆแบบนี้ได้แล้วนะคะแต่ถ้าอยู่ไทยในการไปเกาหลีก็อาจจะไม่ได้ไกลมากใช่ไหมฝั่งยุโรปจะไกลกว่าแต่ถ้าอย่างฝั่งยุโรปนะคะถ้าคุณไปเที่ยวเอเชียเนี่ยถือเป็นทริปที่ใหญ่มากๆนะคะก็แหละค่ะไปจะไปช่วงประมาณสิงหาเนาะเพราะว่าเป็นช่วงเดียวที่ไปแบบลางานได้นะคะที่ทำงานที่ไปทำเขาก็จะหยุดเป็นเหมือนแบบเป็นวันหยุดพักร้อนนะคะก็คือจะให้หยุดเนี่ยเดือนสิงหาทั้งเดือนเต็มๆเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะของการทำงานที่ฝรั่งเศสก็คือคุณจะมีวันหยุดเยอะนะคะเพราะว่าก็ทำงานหนักเหมือนกันค่ะแต่ก็ได้หยุดสบายใจนะคะมันก็ต้องแลกมาเนาะ ส่วนตัวไปชอบกิฟต์อันนี้มากนะคะเอาพักหลังมาพอไปยิ่งโตขึ้นน่ะไปรู้สึกตัวเองมีความหวานขึ้นเยอะนะคะ
ช่วงสมัยไปเป็นวัยรุ่นอะไปห้าวมากเลยค่ะจนแบบว่าที่บ้านนะเข้าใจว่าไปเป็นทอมนะคะพอไปห้าวมากแล้วก็แบบแต่งตัวเหมือนเด็กผู้ชายนะคะแต่เราก็รู้แหละว่าเรามีความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวแต่อาจจะด้วยแบบพอเป็นวัยรุ่นมันจะต้องมี defense mechanism บางอย่างใช่ไหมคะมันจะมีตัวตนที่เราแบบสร้างขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มาค้นพบตัวเองแล้วนะคะว่าตัวเองเป็นแบบสายหวานมากนะคะแล้วก็ละมุนอยู่นะคะแต่ก็ยังมีแบบมุมแบบห้าวๆอยู่ด้วยเนาะเออจริงๆชีวิตมันสนุกอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราได้เห็นตัวเองเติบโตในรูปแบบต่างๆนะคะช่วงบันตอนที่ไปเรียนอยู่มหาลัยนะคะไปเรียนจบจากธรรมศาสตร์ใช่ไหมและไปน่ะเป็นเด็กกิจกรรมด้วยจำได้ตอนนั้นเป็นเหมือนแบบไฮเปอร์แอคทีฟมากค่ะจะเป็นช่วงที่คนรู้จักเราเยอะใช่ไหมแล้วเราจะแบบแอคทีฟตลอดเวลานะคะแบบเหนื่อยมากตอนหลังมาก็คือมันไม่ต้องแอคทีฟตลอดเวลามันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งเหนื่อยได้เก็บเวลาไปนอนดีกว่าเนาะ เอาไปคิดอยู่นะคะว่าไปเนี่ยอาจจะมีไลฟ์นะคะแต่ว่ากำลังคิดว่าจะลองมาไลฟ์ใน TikTok ดูดีไหมไม่แน่ใจว่าใน TikTok กับ YouTube นะคะการไลฟ์มันต่างกันมากไหมเนาะก็เดี๋ยวไว้ยังไงจะรีบบอกนะคะว่าถ้าจะมีโอกาสได้ไลฟ์ตอนไหนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานหนักมากนะคะน่าจะแบบทั้งทำงานด้วยแล้วก็ทั้งมีสอบนะมีเรียนด้วย เดี๋ยวเราผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าเราแบบจะเริ่มไลฟ์ได้เมื่อไหร่บ้างนี่นะวันนี้เราตั้งใจติดกิฟต์นะใช้กิฟต์ให้มันหมดนะเด็กๆไปติดกิฟต์แบบนี้บ่อยมากเลยนะคะติดตรงไหนได้บ้างเนี่ยคุณรู้สึกค่อนข้างเริ่มง่วงหรือยังคะไปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชอบจด journal มากๆนะคะไปจะไปติดมาตั้งแต่ตอนไปอายุ9 ขวบนะคะไปจะเขียนเยอะมากนะคะ เป็นคนที่ชอบเขียนเพราะว่ามันต้องระบายอารมณ์ออกมานะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบสายคิดมากนะคะถ้าใครเป็นสายคิดมากไปเนี่ยจะรู้เลยว่ามันบางทีมันก็หงุดหงิดตัวเองนะคะแบบมันจะคิดอะไรขนาดนั้นเนี่ยค่ะไปก็เลยต้องมีหนังสือสมุด journal มาตลอดนะคะนี่ก็เป็นสมุดที่คุณแฟนนะคะซื้อให้ตอนช่วงวันเกิดเนาะ แล้วเขาก็ตั้งใจซื้อปากกาให้นะคะเขาอยากให้ไปเนี่ยเก็บแบบเป็น journal ตลอดชีวิตเลยอะซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งที่ป้าอยากทำนะคะอยากเก็บช่วงเวลาตัวเองตอนอายุตั้งแต่30ไปเรื่อยๆเลยคราวนี้ว่าแบบเราผ่านอะไรมาบ้างนะคะอันนี้มันเป็นปากกานะคะไปจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าปากกาอะไรเป็นปากกาที่เราสามารถเติมหมึกได้นะคะแล้วมันเป็นหัวแบบนี้เขียนแล้วสนุกมากละค่ะแบบฟินมากเห็นไหม
วันนี้ไปขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาฟังคลิปของไปกันนะก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราไปก็อยากจะบอกว่าไปเป็นกำลังใจให้คุณเสมอเลยนะไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะถ้าคุณกำลังต่อสู้เพื่อที่จะได้รับอะไรบางอย่างนะคะเพื่อจะไปให้ถึงฝันนั้นไปอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะไปนะคะฝั่งนี้ก็สู้เต็มที่เหมือนกันค่ะในระหว่างนี้นะคะในระหว่างที่ไปจะปล่อยให้คุณไปนอนเนี่ยไปจะเขียนด้วยปากกาอันนี้นะเสียงมันฟินมากๆเลยค่ะคุณจะได้ค่อยๆหลับเนาะ